ในชนบทที่ห่างไกลแห่งหนึ่งมีชุมชนตั้งอาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำชาวบ้านจะสัญจรไปไหนมาไหนก็แต่ทางเรือเท่านั้นวัดวาอารามและตลาดรวมถึงโรงเรียนก็ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเช่นกันยายเจียมก็เป็นอีกคนที่มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำสามีของยายเจียมนั้นทำมาหากินกับแม่น้ำแห่งนี้ด้วยการพายเรือออกไปทอดแหหาปลาเมื่อได้ปลามาก็เอาไปขายบางส่วนก็แบ่งมาให้ยายเจียมเก็บไว้ทำกับข้าวกินกันในครัวเรือนยายเจียมเป็นคนธรรมะธรรมโมแกไม่ค่อยอยากจะฆ่าปลาที่สามีหามาให้นักตอนอยู่กินกันใหม่ๆเวลาสามีเอาปลามาให้ทำกับข้าวแกก็จะรอจนกว่าปลาจะตายถึงได้เอามาทำกับข้าวให้ลูกกับสามีกินแต่กว่าจะได้กินก็ต้องรอกันอยู่นานสุดท้ายสามีของยายเจียมก็เลยเอาปลาที่ยังมีชีวิตอยู่ไปขายส่วนปลาตายก็คัดมาให้ยายเจียมเก็บไว้ทำกับข้าวบ้างทำปลาเค็มตากแห้งเอาไว้บ้างเวลาถึงวันพระยายเจียมก็จะพายเรือไปทำบุญที่วัดเพราะแกเป็นคนชอบทำบุญทำทานอยู่เสมอแต่ก็แปลกที่สามีของยายเจียมไม่เคยเข้าวัดเข้าวากับเขาเลยจะไปวัดแต่ละทีก็จะไปเฉพาะวันสำคัญอย่างวันมาฆบูชาวันเข้าพรรษาออกพรรษาและวันทอดกฐินเท่านั้นเวลาไปวัดก็จะไม่ค่อยตั้งใจฟังพระสวดพระเทศน์เท่าใดนักเมื่อลูกๆของยายเจียมเริ่มโตขึ้นก็ไปทางพ่อกันเสียหมดทุกคนคือไม่มีใครสนใจไปวัดกับยายเจียมเลยจะมีก็เพียงเจ้าจ้อยหลานจากลูกชายของยายเจียมเท่านั้นที่นั่งติดเรือไปวัดกับยายเจียมแต่จ้อยก็เด็กเกินกว่าจะเข้าใจว่าทำไมต้องไปวัดคิดแต่ว่าได้นั่งเรือไปวัดเพื่อจะได้ไปเจอและเล่นสนุกกับเด็กวัยเดียวกันที่มาวัดพร้อมกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเท่านั้นจนเมื่อยายเจียมจากไปและสามีของยายเจียมก็มาตายจากไปอีกคนลูกๆต่างก็มีครอบครัวกันตามวัยบ้างก็ได้อยู่กินกับคนในหมู่บ้านเดียวกันบ้างก็แต่งงานไปอยู่กับคนถิ่นอื่นที่บ้านริมน้ำหลังเก่าของยายเจียมก็เหลือเพียงเจิดผู้เป็นลูกชายคนโตกับน้อยผู้เป็นสะใภ้และจ้อยหลานชายเท่านั้นเจิดหากินด้วยการหาปลาเหมือนกับพ่อของเขาแล้วก็สอนให้จ้อยออกไปช่วยพายเรือทอดแหหาปลาด้วยเช่นกันวันโกนวันพระเจิดก็ไม่เคยเว้นเขาออกไปหาปลาตลอดส่วนน้อยภรรยาของเขานั้นก็เป็นภรรยาที่ไม่ได้ร่ำเรียนหนังสือรู้จักแต่ทำกับข้าวกับปลาให้ลูกกับสามีแต่ก็สอนลูกไม่เป็นและไม่เคยพาลูกเข้าวัดเลยนับตั้งแต่แม่สามีตายจากไปหนำซ้ำเจิดก็ยังชอบดื่มเหล้าอยู่เป็นนิดหากขายปลาได้เงินมาก็เอามาซื้อเหล้ากินพอเมาหนักเข้าก็ตบตีเมียแม้จ้อยจะยังเด็กก็สุดจะทนที่เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเด็กน้อยเลยลงเรือและพายไปจอดนอนที่ริมตลิ่งไกลๆบ้านเวลาที่พ่อแม่ทะเลาะกันเสียงดังลั่นบ้านความสัมพันธ์ของเจิดกับน้อยลุ่มๆดอนๆมาตลอดแต่ก็ไม่ได้เลิกรากันพอเจิดหายเมาก็มาคืนดีกับเมียหาผักหาปลามาให้เมียทำกับข้าวแต่พอออกไปหาปลาแล้วนำไปขายได้เงินมาก็เอาไปซื้อเหล้ากินจนเมาและกลับมาทะเลาะตบตีกับเมียเช่นเดิมทั้งสองเป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้ความเลยสักนิดคิดถึงแต่ตัวเองสุดท้ายก็ไม่ได้พาจ้อยไปเข้าโรงเรียนและไม่มีใครอยากมายุ่งด้วยเพราะหากมีใครมาพูดทำนองว่าทำไมไม่พาจ้อยไปเข้าเรียนเจิดเป็นต้องด่าเปิงไปเสียทุกรายน้อยเองก็ไม่กล้าขัดใจสามีเพราะกลัวจะโดนทุบตีสุดท้ายหลานชายตัวน้อยของยายเจียมก็เลยโตมาเป็นหนุ่มแบบคนไม่รู้หนังสือเขายึดอาชีพออกพายเรือหาปลาในแม่น้ำเหมือนกับที่ตาและพ่อของเขาทำมาโดยตลอดแต่เขาก็ยังดีกว่าคนหาปลาหลายคนที่ไม่กลัวบาปกรรมพายเรือไปหาปลาในเขตอภัยทานของวัดจ้อยได้อาศัยพายเรือลัดเลาะไปตามริมตลิ่งบางครั้งก็เข้าไปในคลองเล็กคลองน้อยเพื่อทอดแหหาปลาพอได้ปลามาก็แบ่งเอาปลาเป็นไปขายที่ตลาดแล้วเอาปลาตายมาให้แม่ทำกับข้าวส่วนเจิดพ่อของเขาก็ยังเมาหัวราน้ำเช่นเดิมแต่จ้อยก็ไม่เคยว่าพ่อกับแม่เลยสักค
จ้อยเป็นคนพูดน้อยจึงไม่มีเพื่อนชีวิตของเขามีแต่เรือแม่น้ำและแหสำหรับทอดหาปลาในแม่น้ำเท่านั้นนอกนั้นก็มีเพียงแค่ลูกพี่ลูกน้องที่มีบ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันชีวิตของจ้อยจึงมีแต่ออกจากบ้านแล้วพายเรือไปหาปลาแต่เช้าได้ปลามาก็นำไปขายกลับมาบ้านก็ซ่อมแซมอุปกรณ์หาปลาไม่มีทีท่าว่าจะไปรักหรือชอบหญิงสาวที่ไหนดูเขาจะมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายของตนเองแบบนี้ทว่าจู่ๆวันหนึ่งจ้อยก็นอนหลับไม่ยอมตื่นแม่ของเขาเห็นว่าสายมากแล้วแต่ลูกชายที่เคยตื่นเช้าออกไปหาปลากลับไม่ยอมออกมาจากห้องของตนเมื่อทุบประตูเรียกอยู่หลายครั้งหลายหนก็ไม่มีเสียงตอบรับจึงเรียกในเจิดผู้เป็นสามีให้มางัดประตูห้องนอนเข้าไปแล้วน้อยก็ตรงเข้าไปปลุกลูกชายที่นอนหลับอยู่กลางห้องนอนแต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นแถมตัวของเขายังเย็นชืดน้อยร้องห่มร้องไห้ที่ลูกชายคนเดียวมาตายจากไปอย่างกระทันหันไม่ทันได้ร่ำลากันทั้งอายุของลูกก็ยังไม่มากแถมลูกชายก็แข็งแรงดีไม่ได้มีวี่แววของการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรจู่ๆก็มาตายจากไปแบบนี้น้อยจึงร้องไห้ฟูมฟายเป็นวักเป็นเวรส่วนในเจิดผู้เป็นพ่อแม้จะไม่ได้ร้องไห้ฟูมฟายแต่ก็ตาแดงและมีน้ำตาคลอข่าวเรื่องจ้อยเสียชีวิตกระทันหันกระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วญาติพี่น้องจึงมาช่วยกันตระเตรียมงานศพที่วัดด้วยการช่วยกันไปทำความสะอาดปัดกวาดศาลาสำหรับทำพิธีสวดอภิธรรมกว่าจะได้เคลื่อนย้ายศพของจ้อยมาที่วัดก็เป็นเวลาบ่ายแล้วคนในหมู่บ้านทยอยกันมารดน้ำศพจ้อยส่วนลงศพนั้นก็มีคนจากทางร้านมาส่งให้ที่วัดพอรดน้ำศพเรียบร้อยพวกญาติของจ้อยก็จะเข้ามาช่วยกันยกจ้อยใส่ในโลงศพทว่าในตอนที่เข้ามาช่วยกันยกศพนั่นเองจู่ๆจ้อยก็ค่อยๆขยับตัวแล้วลืมตาขึ้นมาเฮ้ยผีหลอกญาติของจ้อยร้องตะโกนเสียงดังลั่นพากันกระโดดโยงออกห่างจากจ้อยกันไปคนละทิศละทางใจเย็นๆเว้ยใจเย็นลุงเย็นสับปะเหร่อประจำวัดร้องปรามเรียกสติทุกคนมันลืมตามันขยับตัวแบบนี้แสดงว่ามันฟื้นมันไม่ได้ตายพวกมึงไม่ต้องกลัวมาช่วยกันพยุงมันให้ลุกขึ้นนั่งก่อนลุงเย็นร้องบอกแต่หลายคนยังขยาดไม่กล้าเข้าใกล้แกเลยร้องเรียกอีกทีมาสิวะจะไปกลัวทำไมมันไม่ได้เป็นผีเสียหน่อยมันแค่ตายแล้วฟื้นโว้ยลุงเย็นว่าอย่างนั้นก่อนจะหันไปเรียกพ่อกับแม่ของจ้อยให้เข้ามาใกล้ๆนางน้อยไอ้เจิดพวกเอ็งสองคนรีบเข้ามาดูแลลูกใครอยู่ที่โรงครัวก็เอาน้ำมาให้มันกินเสียหน่อยสับปะเหร่อวัยชราร้องสั่งการทุกคนเลยรีบทำตามที่บอกส่วนน้อยก็ดีใจร้องไห้รีบเข้ามากอดลูบหลังลูบไหล่ลูกชายจ้อยลูกแม่เอ็งฟื้นแล้วเอ็งไม่ตายแล้วไอ้จ้อยลูกพ่อส่วนเจิดก็เข้ามาลูบหัวลูกหลังจากได้กินน้ำแก้กระหายแล้วจ้อยก็ขยับกายลงจากโต๊ะยาวที่เขานอนให้ใครต่อใครมารดน้ำศพอยู่เมื่อครู่โดยขยับลงไปนั่งที่พื้นซึ่งปูเสื่อสาดเอาไว้สำหรับให้คนมานั่งฟังพระสวดในคืนนี้เป็นไงมาไงวะไอ้จ้อยเอ็งถึงได้ฟื้นกลับคืนมาแบบนี้แล้วที่เอ็งตายไปน่ะเอ็งไปถึงไหนมาลุงเย็นผู้มีสติดีกว่าทุกคนเอ่ยถามชายหนุ่มจ้อยนั่งอยู่นิ่งๆเหมือนทบทวนเรื่องราวอยู่สักครู่ก่อนจะค่อยๆตอบคำถามลุงเย็นส่วนคนที่มาช่วยงานศพต่างก็ขยับกันเข้ามาล้อมวงรอฟังเรื่องราวที่จ้อยได้ไปเจอมาก็ไปถึงที่นั่นละจ้ะลุงที่นั่นมันถึงที่ไหนวะก็ไปถึงเมืองนรกนั่นแหละจ้ะพอจ้อยพูดมาถึงตรงนี้ทุกคนก็ฮือฮาอย่างกับพึ่งแตกรังก็ไม่ปานและขยับตัวเข้ามาใกล้กันมากขึ้นอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นเอ็งถึงได้กลับมาแบบนี้ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกคน
ฉันก็ไปเจอกับท่านที่เป็นใหญ่ที่สุดในนรกท่านสอบถามฉันหลายเรื่องฉันก็ตอบไปทุกคำถามนั่นแหละแล้วท่านถามว่าอะไรบ้างวะญาติผู้พี่ของจ้อยเอ่ยถามพลางยกมือลูบแขนตัวเองที่กำลังขนลุกเพราะเริ่มรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็อยากรู้มากกว่าท่านถามว่าเองรู้จักพระไหมฉันก็บอกไปว่ารู้จักท่านก็ถามอีกว่าแล้วเองสวดมนต์เป็นไหมฉันบอกว่าสวดไม่เป็นไม่เคยสวดเลยเพราะอ่านหนังสือไม่ออกคำถามต่อมาก็คือเคยไปทำบุญที่วัดบ้างไหมฉันตอบไปว่าเคยไปกับยายอยู่ครั้งสองครั้งแต่ตอนนั้นก็เด็กมากไปก็ไปวิ่งสนกับเพื่อนๆมากกว่าอยู่บนศาลาฟังพระสวดเล่ามาถึงตอนนี้ทุกคนก็ยิ่งฮือฮาขยับล้อมวงกันเข้ามาจนแน่นใครยังอยู่ที่โรงครัวก็โดนเรียกให้ขึ้นมาฟังพร้อมๆกันท่านถามฉันอีกว่ารู้จักวันพระหรือวันสำคัญอะไรบ้างไหมฉันก็สายหน้าปฏิเสธอย่างเดียวและท่านก็ถามว่าเคยใส่บาตรบ้างไหมฉันบอกว่าไม่เคยพอเล่ามาถึงตอนนี้ทุกคนก็หันมามองหน้าเจิดกับน้อยเป็นตาเดียวเพราะสองคนเป็นพ่อแม่ที่ไม่ได้เรื่องนอกจากไม่ให้ลูกไปโรงเรียนแล้วยังไม่เคยชักนำให้ลูกใส่บาตรหรือทำบุญอะไรสักอย่างซึ่งทั้งสองคนก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนกันสุดท้ายท่านก็ส่ายหน้าและบอกกับฉันว่าเอ็งไม่มีเสบียงติดตัวอะไรมาสักอย่างบุญทานอะไรก็ไม่เคยทำไม่เคยใส่บาตรสวดมนต์ก็ไม่เป็นรู้จักพระแต่ก็ไม่เคยไปฟังพระเทศน์หรือฟังธรรมแล้วแบบนี้เอ็งลงมาอยู่ในนี้เอ็งจะมีบุญอะไรติดตัวบ้างแต่ก็ยังดีนะที่เอ็งเป็นลูกที่ดีไม่เคยเถียงพ่อเถียงแม่ไม่เคยเกะกะระรานใครหรือเป็นนักเลงหัวไม้ชกต่อยมีเรื่องกับใครที่ไหนแล้วเอ็งว่ายังไงต่อเจิดถามอย่างใจร้อนเพราะฟังจากที่ลูกเล่าแล้วได้รู้สึกตัวเหมือนกันว่าตัวเองก็ไม่มีเสบียงบุญติดตัวเหมือนกับไอ้จ้อยท่านบอกว่าจะให้โอกาสฉันจ้ะให้ฉันกลับมาเริ่มต้นใหม่มันทำบุญทำทานศึกษาพระธรรมหาเสบียงบุญติดตัวเอาไว้จนถึงวันที่ตายไปจากโลกใบนี้จะได้มีผลบุญติดตัวจากนั้นท่านก็ให้เจ้าพนักงานในนั้นมาส่งฉันท่านว่าต้องรีบมาไม่อย่างนั้นฉันจะโดนเผาหรือโดนฉีดยากันเน่าเสียก่อนพอจ้อยเล่าจบทุกคนก็ส่งเสียงฮือฮาเซ็งแซ่วิพากษ์วิจารณ์กันเสียงขมและสุดท้ายก็ช่วยกันเก็บข้าวของคืนวัดเก็บกวาดและปิดศาลาเอาไว้อย่างเดิมแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านพร้อมกับตั้งใจจะเอาเรื่องที่จ้อยได้เจอไปเล่าให้คนในครอบครัวและลูกๆหลานๆของตัวเองได้ฟังเพื่อเตือนสติไม่ให้ทำผิดคิดร้ายจ้อยเองก็กลับมาอยู่บ้านพร้อมหน้าพ่อแม่ซึ่งตอนนี้ในเจิดผู้เป็นพ่อก็ไม่ได้กินเหล้าเมายาอีกแล้วส่วนจ้อยก็ตื่นแต่เช้าเพื่อมาช่วยแม่หุงข้าวใส่บาตรและขอให้พ่ออ่านหนังสือสวดมนต์ให้ฟังเพื่อที่เขาจะได้จดจำเอาไปท่องบ้างเพราะตนเองนั้นอ่านหนังสือไม่เป็นหากรอให้เขาเริ่มต้นเรียนหนังสือเพื่อจะอ่านบทสวดมนต์ก็เกรงว่ามันจะช้าเกินไปแต่สิ่งหนึ่งที่จ้อยยังเลิกไม่ได้คือการทอดแหหาปลาเพราะเขาไม่มีความรู้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลยไม่รู้ว่าจะไปทำงานที่ไหนนั่นเองเวลาผ่านไปได้เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้นเหตุการณ์ก็เหมือนเดิมอีกครั้งคือเช้าวันหนึ่งนางน้อยแม่ของจ้อยรอให้ลูกมาใส่บาตรพร้อมกันแต่จ้อยก็ไม่ลงมาจากบ้านเสียทีนางคิดว่าลูกคงเหนื่อยเลยไม่อยากไปปลุกทว่าพอเห็นว่าสายมากแล้วแต่ลูกก็ยังไม่ลงมาจากเรือนเลยให้สามีไปเรียกครู่เดียวเท่านั้นในเจิดก็ร้องตะโกนเรียกชื่อลูกเสียงดังลั่นบ้านจ้อยไอ้จ้อยลูกพ่อปรากฏว่าจ้อยหลับไปไม่ยอมตื่นอีกครั้งแม้พ่อกับแม่จะพยายามเขย่าตัวเรียกอย่างไรชายหนุ่มก็ไม่ได้สติคราวนี้น้อยเลยร้องไห้โฮออกมาเมื่อรู้ว่าลูกของตนตายลงอีกครั้งในเจิดก็บอกว่าบางทีจ้อยอาจจะตายแล้วฟื้นอีกครั้งก็ได้น้อยเลยหยุดร้องไห้แล้วถามสามีว่าจะทำอย่างไรต่อดีเอาลูกเราไว้บ้านก่อนนี่แหละ
ผื่อมันจะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็ได้พี่น้อยเห็นด้วยกับสามีเข้าทำนองว่าไงก็ว่าตามกันทั้งสองจึงยังไม่ได้บอกใครว่าลูกชายของตนได้ตายเป็นครั้งที่สองเจิดกับน้อยปล่อยร่างที่นอนสงบนิ่งของจ้อยเอาไว้ในห้องอย่างนั้นจนกระทั่งผ่านมาถึงช่วงเย็นจ้อยก็ยังไม่ฟื้นเหมือนครั้งก่อนทำให้น้อยเริ่มใจคอไม่ดีเอานะแกรอให้พ้นคืนนี้ไปเสียก่อนถ้าพรุ่งนี้เช้าลูกเรายังไม่ฟื้นค่อยไปบอกพวกญาติแล้วก็ทำใจจัดงานศพให้ไอ้จ้อยมันเจิดตัดสินใจแบบนั้นน้อยก็เฝ้าภาวนาให้ลูกฟื้นคืนสติกลับมามีชีวิตอีกครั้งทว่าข้ามคืนผ่านพ้นไปจนกระทั่งรุ่งเช้าจ้อยก็ยังไม่ยอมลืมตาตื่นขึ้นมาคราวนี้น้อยร้องไห้ฟูมฟายเพราะมั่นใจว่าลูกชายได้ตายไปแล้วจริงๆเจิดที่มีสติมากกว่าก็ไปบอกกับญาติทุกคนต่างก็ถามแล้วถามอีกให้แน่ใจว่าจ้อยได้ตายไปแล้วจริงๆเหรอเจิดเลยเล่าให้ฟังว่าเขากับเมียรอมา1 คืนเต็มๆลูกชายก็ยังไม่ยอมฟื้นเลยคิดว่าคราวนี้จ้อยคงตายไปแล้วแน่ๆพวกญาติก็เลยพากันมาที่บ้านช่วยกันเคลื่อนย้ายศพของจ้อยไปไว้ที่วัดอีกครั้งต่างคนก็ช่วยกันไปทำหน้าที่ของตัวเองทั้งเก็บกวาดศาลาสวดศพเตรียมล้างถ้วยชามสำหรับเลี้ยงคนที่มาฟังสวดลุงเย็นมาทำพิธีเตรียมรดน้ำศพและโลงศพจากร้านก็มาส่งที่วัดอีกครั้งพอรดน้ำศพเสร็จเรียบร้อยญาติที่เป็นชายหนุ่มแข็งแรงก็มาช่วยกันยกศพลงโลงแต่แล้วในตอนนั้นเองจ้อยก็ขยับตัวลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งเฮ้ยไอ้จ้อยมันฟื้นอีกแล้วเว้ยคราวนี้ไม่มีใครกลัวเหมือนครั้งก่อนแล้วจะมีก็แต่เสียงร้องตะโกนด้วยความดีใจกึ่งประหลาดใจที่จ้อยฟื้นคืนมาเป็นครั้งที่2จ้อยลูกแม่เอ็งฟื้นกลับมาแล้วจริงๆนางน้อยรีบวิ่งเข้ามากอดลูกชายเอาไว้แล้วร่ำไห้ด้วยความดีใจอย่างสุดแสนเช่นเดียวกับในเจิดผู้เป็นพ่อพอกอดกันร่ำไห้ด้วยความดีใจจนเวลาผ่านไปครู่หนึ่งคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของลุงเย็นอีกครั้งที่เข้ามาสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาถึงได้ตายเป็นครั้งที่2จ้อยก็เลยเริ่มต้นเล่าให้ฟังทุกคนก็เหมือนจะไม่มีใครตื่นกลัวต่างพากันล้อมวงเข้ามานั่งฟังจ้อยเล่าเหมือนกับครั้งก่อนไม่มีผิดคราวนี้เกิดเรื่องผิดพลาดนิดหน่อยจ้ะผิดพลาดยังไงวะคราวนี้เจ้าพนักงานในนั้นเขาผิดพลาดเองเขามารับคนผิดไปชื่อคล้ายกันกับฉันแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ใกล้เคียงกันเสียด้วยฉันเลยต้องลงไปที่นั่นอีกครั้งทั้งที่ท่านผู้เป็นใหญ่ท่านให้โอกาสฉันกลับมาแล้วคราวนี้ท่านว่ายังไงบ้างใครบางคนที่นั่งล้อมวงฟังอยู่ถามจ้อยขึ้นมาท่านบอกว่าฉันทำดีแล้วที่พยายามฝึกสวดมนต์ใส่บาตรพระแต่ท่านอยากให้ฉันเลิกอาชีพหาปลาเสียเพราะก่อนหน้านี้ฉันแทบไม่มีทุนติดตัวเลยยิ่งไปจับปลาค้าชีวิตมันจะยิ่งไม่ดีท่านบอกว่ากลับมาคราวนี้ให้ทำดีไปเรื่อยๆเพื่อสะสมเสบียงบุญของตัวเองเอาไว้มากๆส่วนที่ฉันต้องลงไปที่นั่นก็เพราะเกิดความผิดพลาดขึ้นเท่านั้นเป็นอันว่างานศพครั้งที่2ของจ้อยต้องล่มไปอีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับทุกคนโดยเฉพาะจ้อยและพ่อกับแม่ของเขาซึ่งหลังจากวันนั้นทั้ง3 คนก็หันมาทำบุญตักบาตรฟังเทศฟังธรรมกันทุกวันพระจ้อยเองก็พยายามฝึกเรียนเขียนอ่านเพื่อที่จะได้อ่านออกเขียนได้และหางานอย่างอื่นทำสุดท้ายเขาก็ได้งานเป็นผู้ช่วยช่างก่อสร้างในหมู่บ้านนั่นเองจ้อยขยันและหมั่นเรียนรู้งานไม้รวมถึงงานก่อสร้างเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปทำอาชีพเดิมอีกปัจจุบันจ้อยยังมีชีวิตอยู่และหมั่นทำบุญตักบาตรอยู่เสมอเขาใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและหมั่นสะสมความดีให้สมกับที่ตนเองได้รับโอกาสถึง2 ครั้ง 2 ครา